น้ำเหรอแม่ปิดเงี้ยหน่อยจ้ะแม่ปิดเงี้ยหน่อยจ้ะแม่เปิดไปนะปิดเงี้ยเปิดไปเข้ามาไงดิเข้าลงไงดิกลายเป็นน้ำตก